우리가요 보통은 과거, 현재, 미래를 이렇게 나누지만은요 ส่วนใหญ่แล้วเราจะแบ่งชีวิตของเราเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตถูกไหมครับ 어제나 오늘이나 영원히 동일하신 그리스도의 말씀 앞에서 แต่ว่าต่อหน้าพระวจนะขององค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้และสืบไป 우리는 우리의 과거, 현재, 미래를 한 번에 볼 수 있는 다른 사람과 다른 삶을 살기를 원하는 겁니다. พระองค์ทรงต้องการให้เรามีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างที่สามารถมองเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตพร้อมกันในครั้งเดียว 그래서 오늘 제목이 예언의 왕 이사야입니다. เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ครับคืออิสยาห์กษัตริย์แห่งคำพยากรณ์ 많은 선지자들을 통해서 예언이 선포되고 성취됐지만요. มีผู้เผยพระวจนะมากมายที่กล่าวคำพยากรณ์และพระวจนะเหล่านั้นสำเร็จ 특별히 이사야는 แต่ 많은 선지자 중에 특별히 메시아에 대한 예언을 가장 많이 한 사람 중에 한 사람이에요. เขาเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะที่พยากรณ์ในเรื่องราวของพระเมสสิยาห์มากที่สุด 그래서 이 이사야를 다른 말로 하면 예언의 왕이라고 이렇게 표현을 합니다. เขาก็เลยพูดกันแบบนี้ครับว่าอิสยาห์เป็น King of พยากรณ์ 그래서 먼저 우리가요 이 세상을 갖다 간단히 돌아보면은요 เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูโลกใบนี้แบบเรียบง่ายนะครับ 우리의 모든 관심은 대부분 우리의 후대들에게 ความ 있습니다. สนใจทั้งหมดของเราอยู่ที่รุ่นหลังครับ 우리 부모들은 어떻게 하면 후대를 잘 키울까 생각하고 있고요. พ่อแม่ก็จะคิดครับว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเลี้ยงลูกของเราให้ดี 우리 후대들 본인들은 어떻게 하면 내가 잘 자랄 수 있을까, 잘 성장할 수 있을까 생각하는 거죠. ส่วนรุ่นหลังก็จะคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เติบโตได้ดีขึ้น 근데 세상에서는 뭐라고 얘기를 하느냐? แล้วในโลกนี้เขาพูดกันว่ายังไงครับ 자식을 아주 잘 키우면 เขาพูดกันแบบนี้ครับว่าถ้าเราเลี้ยงลูกได้ดีมาก 그 잘 키운 아들은요 ลูกคนนั้นที่เลี้ยงดูมันดีมากนะครับ 나라의 아들이 เขาจะ 된답니다. กลายเป็นลูกของประเทศครับ 잘 키웠으니까 훌륭하게 키웠으니까 나라에서 이제 그 아들을 쓰다 보니까 다른 말로 하면 나라의 아들이 되는 거죠. เพราะว่าเลี้ยงดูมาดีเขามีความเชี่ยวชาญเขามีความสามารถประเทศก็เลยต้องเรียกใช้เขาก็เลยกลายเป็นบุตรของประเทศนั้น 그래서 아주 잘 키우고 싶지만 잘 키우지 못하고 잘 키운 사람은요 아주 아닌 그저 잘 키운 사람은요 และอีกประเภทหนึ่งครับคนที่เขาเลี้ยงลูกได้ดีไม่ได้ดีมากนะครับแต่เลี้ยงลูกได้ดีเนี่ย 나라의 아들은 되지 못하지만 장모의 아들이 된답니다. จะไม่สามารถที่จะเป็นลูกของประเทศได้ แต่เขาจะกลายเป็นลูกของแม่ยายแทนครับ 그래서요 내 아들로 키우기 위해서는 좀 더 덜 키운 아들이 내 아들이 된다는 거예요. เพราะฉะนั้นลูกแบบไหนเลี้ยงลูกแบบไหนเพื่อที่จะให้เป็นลูกของเราเราต้องเลี้ยงลูกแบบเฉยๆครับ 그 얘기는 세상에서 하는 말이지만 무슨 이유 뜻입니까? มันเป็นคำพูดของโลกนะครับอาจารย์หยิบมา แล้วต้องการที่จะสื่ออะไรในบทนำนี้ 두 가지를 겸해서 가질 수 없다는 หมาย 거예요. ความว่าไม่สามารถที่จะมีสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ครับ 만족이 없다는 거예요. นั่นหมายความว่าไม่มีความพึงพอใจอยู่ในโลกนี้ 정확한 기준이 없다는 거예요. ไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจน 그래서 우리의 기준은 분명하고 확신해야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นมาตรฐานของเราต้องชัดเจนและมั่นคงครับทุกท่าน 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 그리스도 안에서 นั่นคือในพระคริสต์ครับ 우리의 자녀들을 영적인 자녀로 키우고요. เลี้ยงดูลูกของเราให้เป็นลูกฝ่ายวิญญาณ 우리의 자녀들은 그리스도 안에서 영적인 사실을 가지고 미래로 나아가는 겁니다. ส่วนลูกๆก็มุ่งไปสู่อนาคตโดยที่อยู่ในพระคริสต์ 그래서 우리가 세상을 확실하게 아는 방법이 뭐냐? เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะรู้จักโลกใบนี้อย่างชัดเจนนั้นคืออะไร 말씀을 따라가는 คือการ 겁니다. ตามพระวจนะครับ 다른 말로 하면요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ 예언을 따라가는 คือ 거예요. การตามคำทำนายหรือคำพยากรณ์ครับ 모든 지금까지의 성경이 예언을 따라서 그대로 성취된 เพราะ 겁니다. ว่าพระคัมภีร์ทุกอย่างสำเร็จตามคำพยากรณ์ 하나님은 선지자들을 통해서 말씀을 주셨어요. พระเจ้าทรงมอบพระวจนะให้แก่เราผู้เผยพระวจนะ 선지자들은 그 사실을 예언한 겁니다. แล้วผู้เผยพระวจนะก็พยากรณ์ในความจริงที่เขาได้รับพระวจนะนั้นมา 그러다 보니 그 말씀을 듣는 사람에게는요 เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่รับฟังนะครับ 미래가 될 수 있지요. มันอาจจะเป็นอนาคตของพวกเขา 그러나 그 말씀을 주신 하나님은 แต่สำหรับพระเจ้าผู้ทรงมอบพระวจนะนี้ให้ 이미 성취하실 말씀이신 เป็นพระว 겁니다. จนะที่สำเร็จแล้วครับ 그래서 오늘 이사야 말씀을 통해서요 เพราะฉะนั้นโดยผ่านพระธรรมอิสยาห์ในวันนี้ 우리가 그 누구보다도 세상을 먼저 알고 확실히 알고 잘 알아야 ขอ 됩니다. ให้เรารู้โลกใบนี้อย่างถูกต้องชัดเจนและดีที่สุด 그래서 첫 번째 이사야는요 เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งใหญ่ครับอิสยาห์
이사야의 뜻은 뭐냐? 여호와의 구원이라는 뜻이에요. ความหมายของอิสยาห์คืออะไรคือความรอดของพระยาเวห์ครับ 이 이사야는 50년 동안 예루살렘과 유대에서 사역을 했어요. อิสยาห์นั้นได้ทำพันธกิจอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและยูดาห์เป็นระยะเวลา50 ปีครับ 아모스, 호세아, 미가와 같이 동시대에 사역을 했던 선지자입니다. เขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่ทำพันธกิจอยู่ในยุคเดียวกันกับอาโมสมิคาและโฮเชยา 이 이사야의 생애를 보면은요, เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตลอดทั้งชีวิตของอิสยาห์คนนี้ครับ 아주 문학적으로 뛰어난 이 재주를 갖고 있었던 사람이에요. เขาเป็นนักกวีที่มีผลงานโดดเด่นด้านวรรณกรรม 뛰어난 시인이기도 했고요. และเขาเป็นนักกวีที่โด่งดังครับ 그러면서 강대국의 그 공격이 있을 때 모든 백성들이 떨었을 때요, 이 네. 선지자는 담대했던 하나님의 믿음의 사람으로 담대했던 선지자입니다. แล้วในตอนที่ประเทศมหาอำนาจโจมตีมาแล้วประชากรกลัวตัวสั่นนะครับเขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่กล้าหาญและอยู่ท่ามกลางความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้า 마지막은 문에살이라는 사람이 통치할 때 톱에 잘려서 순교했던 사람이에요. แล้วบั้นปลายชีวิตของเขาครับในรัชสมัยของมนัสเสนะครับเขาถูกตัดด้วยเลื่อยและตายมรณสักขีด้วยเลื่อยนั้นครับ 이 이사야가 기록했던 이 이사야서는요, แล้วพระธรรมอิสยาห์ที่อิสยาห์เป็นคนเขียนนี้ 특별히 메시아에 대해서 많은 예언을 한 책입니다. เป็นหนังสือที่พยากรณ์ถึงพระเมสสิยาค่อนข้างมากครับ 그래서 이 이사야서의 가장 대표적인 장이 53장인데요. แล้วตัวแทนหรือบทที่เป็นบทที่เด่นที่สุดในพระธรรมอิสยาห์คือบทที่ 53 이 53장을 두고서는 많은 신학자들은요, 제5 복음서라고 얘기하기도 하고 제1 복음서라고 얘기하기도 합니다. ในบทที่ 53 นี้นะครับมีนักศาสนาศาสตร์มากมายเขาพูดกันแบบนี้ครับว่านี่คือพระเกียรติคุณเล่มที่ 5 หรือไม่ก็พระเกียรติคุณเล่มที่ 마태, 마가, 누가, 요한복음에 이어서 5복음서라고 얘기하기도 하고요. 1เขาจะพูดแบบนี้ครับว่ามัทธิวมาระโกลูกายอห์นและอิสยาห์เป็นเล่มที่ 그 4복음서보다 미리 기록했기 때문에 제1 복음서라고 얘기하는 신학자도 5 있습니다. แล้วก็มีนักศาสนาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งครับที่บอกว่าเป็นเล่มข่าวประเสริฐเล่มที่ 1เพราะว่าอะไรเพราะถูกบันทึกไว้ก่อนมัทธิวมาระโก 이 이사야서는요, 성경 66권의 축소판이에요. แล้วพระธรรมอิสยาห์นี้นะครับเป็นเล่มย่อของพระคัมภีร์ทั้งหมดครับ 그 얘기는 이사야서도 66장으로 기록이 돼 นั่น 있습니다. หมายความว่าพระธรรมอิสยาห์นี้ถูกบันทึกไว้66 บท 그래서 두 구약과 우리 성경이 구약과 신약으로 나눠지듯이요. เหมือนกับที่พระคัมภีร์ของเราแบ่งเป็นพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่นะครับ 이 이사야서 66장도 1장에서부터 39장까지는 심판에 관한 말씀입니다. พระธรรมอิสยาห์ก็เช่นเดียวกันครับตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 39 พูดถึงการพิพากษา 그리고 40장서부터 66장 27권은요. แล้วตั้งแต่บทที่ 40 ถึง 66 ครับ 27 บทนี้ 구원에 관한 말씀입니다. พูดถึงความรอดครับ 그러니까 1장부터 39장까지가 심판, 40장서부터 66장까지가 구원에 관한 บท 말씀이에요. ที่ 1 ถึง 39 พูดถึงการพิพากษาบทที่ 40 ถึง 66 นั้นพูดถึงความรอด 근데 그 후반부 40장서부터 66장을 보면요. แต่ถ้าเราดูตั้งแต่บทที่ 40 ถึงบทที่ 66 นะครับ 40장부터 49장, 48장까지가 ตั้งแต่บทที่ 40 ถึง 48 이스라엘의 구원에 관한 말씀입니다. เป็นพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับความรอดที่มีต่ออิสราเอลครับ 49장부터 57장까지가 죄인에 대한 구원이에요. ตั้งแต่บทที่ 49 ถึง 57 นั้นเป็นความรอดที่มีต่อคนบาปครับ 그리고 58장에서부터 66장까지가 우주 곧 세상에 대한 구원이에요. และในบทที่ 59 จนถึง 66 นะครับพูดถึงความรอดของจักรวาลหรือความรอดที่มีต่อโลกใบนี้ 그래서 정말 이사야서는 성경의 축소판인 것이 맞아요. เพราะฉะนั้นพระธรรมอิสยาห์เป็นเล่มย่อของพระคัมภีร์จริงครับ 그래서 이 이사야서는요, 특별히 메시아의 예언에 대해서 많이 말씀을 하고 있는데요. และพระธรรมอิสยาห์นี้พูดถึงคำทำนายเกี่ยวกับพระเมสสิยาค่อนข้างเยอะนะครับ 그런 가운데 และทำกลางความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ 북이슬람과 이 아람이요, 연합해서 유다 왕국을 공격하는 거기에 대한 예언도 기록이 돼 มี 있었습니다. การพยากรณ์ที่พูดถึงการรวมตัวกันหรือการเป็นพันธมิตรกันระหว่างอิสราเอลเหนือและซีเรียเพื่อทำการพิชิตอาณาจักรยูดาห์ 그런가 하면 아스루 왕이 침공할 때 히스기 왕에게 전달해서 하나님이
히스기 왕을 통해서 그 아수르를 물리칠 것을 예언하기도 한 내용이 있습니다. แล้วก็มีเนื้อหาที่พยากรณ์แบบนี้อีกครับว่าในตอนที่อัสซีเรียโจมตีในตอนที่ซีเรียนั้นทำการโจมตีกษัตริย์เฮเซคียานะครับจะได้รับชัยชนะโดยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า 그러면서 가장 핵심적인 내용은 แล้วใจความสำคัญที่สุดครับ 그리스도의 초림에 관한 내용이에요. คือเนื้อหาที่พยากรณ์เกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูคริสต์ 이사야 7장 14절에 보면 ถ้าเราดูในอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 처녀가 잉태하여 아이를 낳으니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. 14 หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์จงตั้งนามของท่านว่าอิมมานูเอล 초림에 예수님을 예언한 거죠. เป็นการพยากรณ์ถึงพระเยซูที่เสด็จมาครั้งแรก 이사야서 9장 6절에 보면 และถ้าเราดูในบทที่ 9 ข้อที่ 6 ครับ 그 오실 초림하실 예수가 누구냐? พระเยซูที่จะมาครั้งแรกเนี่ยเป็นใคร 기묘자여 묘사여 เขาเป็นที่ปรึกษามหาสัจจรรย์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 전능하신 하나님이여 영존하시는 아버지여 평강의 왕이라고 표현을 했어요. เป็นพระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช 구원자로 오신 거지요. นั่นหมายความว่าพระองค์จะมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดครับ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่ที่สำคัญคืออะไร 그 구원자로 오신 예수님께서 พระเยซูที่มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 받지 않으셔도 되는 세례를 받으셨다는 พ 거예요. ระองค์ทรงรับการปฏิสมาที่จริง ๆ แล้วพระองค์ไม่รับก็ได้ 저와 여러분들이 대부분 여기 세례 받은 분들이 와 계세요. เราที่นั่งอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่เรารับปฏิสมากันแล้วถูกไหมครับ 세례를 아직 안 받으셨다면 최소한 영접하신 분들이 와 계신 ถ้า 거예요. ยังไม่ได้รับปฏิสมาอย่างน้อยเราอธิษฐานต้อนรับ 그래서 여러분들이 세례를 받으셨다는 얘기는 แล้วความหมายที่บอกว่าเรารับปฏิสมาแล้ว 구원받았다는 증거요. เป็นการบ่งบอกว่ามันคือความรอดมันคือหลักฐานของความรอด 하나님의 자녀가 됐다는 증거입니다. เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า 예수님께서 이 땅에 하나님의 자녀로 오셨다는 것을 모든 사람들에게 보여주시기 위해서 세례를 받으신 거예요. เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ทรงรับปฏิสมาเพื่อบ่งบอกให้คนทั่วโลกรู้ว่าพระองค์มาเป็นบุตรของพระเจ้า 그러면서 이사야에서는 그리스도의 재림에 대해서 또한 말씀하시는데요. แล้วในพระธรรมอิสยาห์ครับก็พูดถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่ 2ขององค์พระเยซูคริสต์ด้วย 이 그리스도의 재림은 모든 믿는 자들의 소망입니다. การเสด็จกลับมาครั้งที่ 2นี้เป็นความหวังของผู้เชื่อทุกคน 다시 말하면 그 소망이 힘이 되는 거죠. และความหวังนั้นกลายเป็นกำลัง 그래서 진짜 우리에게 그 소망이요. 그저 바라보는 것이 아니라 그 소망이 우리 마음속에 차고 넘칠 때 그것은 곧 힘이 되는 거예요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ความหวังนั้นเราจะตามองเห็นเท่านั้นครับแต่เมื่อเราสามารถที่จะมองเห็นความหวังนั้น และความหวังนั้นเต็มเปี่ยมในเราสิ่งนั้นจะกลายเป็นกำลังให้แก่เราครับ 그래서 아직 오시지 않은 그 재림의 그리스도를 우리가 소망이 되고 힘이 될 정도로 충만하기 위해서는 어떻게 해야 และ 되느냐? เพื่อที่เราจะเต็มล้นในพระเยซูคริสต์ผู้จะเสด็จกลับมาครั้งที่ 2เราต้องทำยังไง 저와 여러분들이 받은 초림의 그리스도를 통해서 받은 구원에 대해서 깊이 감사가 나와야 เราต้อง 됩니다. มีการขอบพระคุณอันลึกซึ้งที่อยู่ในความรอดครับ 그 감사가 곧 앞으로 오실 그리스도의 소망에 대한 힘으로 나타나는 거예요. และความรอดนั้นการขอบพระคุณนั้นจะกลายเป็นกำลังให้กับเราในอนาคต 그래서요 그리스도의 그 초림과 재림이 합해진 그것이 바로 그리스도의 나라, 그리스도의 통치입니다. และการที่พระองค์เสด็จมาครั้งแรกและการเสด็จกลับมาครั้งที่ 2จะนำไปสู่อะไรนำไปสู่อาณาจักรที่พระคริสต์ผู้ทรงปกครองครับ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 그 사실을 가지고 여호와의 말씀을 따라가야 되는 เรา 거예요. ถือครองความจริงในเรื่องราวเหล่านี้และตามพระวจนะของพระยาเวห์ 그래서 오늘 본문의 내용을 เพ 보면 ราะฉะนั้นถ้าเราดูในพระคัมภีร์ในวันนี้ครับ 하늘이여 들으라 땅이여 귀를 기울이라. บอกว่าฟ้าสวรรค์จงฟังและแผ่นดินจงเงียบหูฟัง 저와 여러분들이요 듣는다는 것이 얼마나 소중한지를 깨달으셔야 เรา 돼요. จำเป็นที่จะต้องตระหนักครับว่าการฟังของเรานั้นสำคัญขนาดไหน 신명기 6장 4절에도 보면 ถ้าเราดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 4 นะครับ 이스라엘이여 들으라. เขียนไว้แบบนี้ครับว่าคนอิสราเอลจงฟังเถิด 하나님이 가장 소중하게 여기는 민족이 가장 처음 선택한 민족이 ช 이스라엘입니다. นชาติแรกที่พระเจ้าให้คุณค่ามากที่สุด และพระเจ้าเป็นผู้เลือกนั่นคืออิสราเอล 자기가 선택한 자기가 소중하게 여기는 그 이스라엘을 두고 가장 먼저 하신 말씀이 뭐냐? 들으라는 และ 거예요. สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสแก่อิสราเอลที่พระองค์ทรงรักและทรงเลือกคืออะไรจงฟังเถิดครับ 무엇을 듣느냐? 당연히 여호와의 말씀을 듣는 ฟัง 거지요. อะไรครับแน่นอนคือพระวจนะของพระยาเวห์
그리고 그 말씀을 듣지만 말고 마음에 새기려는 แต่ 겁니다. อย่าเพียงแค่ฟังครับแต่ให้สลักไว้ในใจของเรา 그 마음에 새긴 말씀을 และพระวจนะที่เราสลักไว้ในใจ 바깥에 문설주와 바깥 문에 기록하려는 จง 거예요. เขียนไว้ในเสาประตูบ้านและประตูของท่าน 그래서 저와 여러분들이 오늘 주일 예배를 통해서 들은 이 말씀을 우리의 귀로만 듣는 것이 เพ 아니라 ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับในวันนมัสการนี้ในวันนี้ที่เราฟังไปไม่ใช่แค่ฟังด้วยหู 그것을 우리의 마음에 แต่ 새기고 ขอให้เราสลักไว้ในใจ 그것을 가지고 우리의 삶 속으로 나가려는 และ 겁니다. ถือครองสิ่งนี้ออกไปในทุ่งนาที่เราใช้ชีวิต 그래서 우리가 듣고 마음에 새기고 그 사실을 가지고 현장에서 확인하는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเราฟังด้วยหูของเราและสลักพระวจนะไว้ในใจของเรา และนำสิ่งนี้ออกไปในการดำเนินชีวิต 그래서 복음은 เพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐครับทุกท่าน 복음을 들었으면 그 복음을 가지고 우리 삶으로 연결을 시켜야 되는 ถ้า 겁니다. เราฟังข่าวประเสริฐแล้วเราต้องให้ข่าวประเสริฐนี้เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตด้วย 그래서 늘 말씀드리지만 모든 성경의 구조는요 복음과 삶에 대한 เหมือน 부분이에요. กับที่พูดเสมอครับว่าพระคัมภีร์มีองค์ประกอบที่พูดถึงข่าวประเสริฐและการดำเนินชีวิตครับ 세상의 사람들은 자기가 주인 돼서 세상을 따라가는 삶을 살지 않습니까? คนบนโลกใบนี้เขาดำเนินชีวิตโดยที่มีตัวเองเป็นเจ้าของและเดินทางตามโลกถูกไหมครับ 저와 여러분들의 삶은 복음을 따라 하나님이 주인 된 삶을 사는 거예요. แต่การดำเนินชีวิตของเราคือการดำเนินชีวิตที่ตามข่าวประเสริฐและมีพระเจ้าเป็นนาย 그렇지 못하니까 하나님이 오늘 안타까워하시는 겁니다. และเพราะว่าเราทำไม่เป็นแบบนั้นพระเจ้าเลยเสียใจครับ 하나님이 이사야 선지자를 통해서 하신 말씀이 พระ 뭡니까? วจนะที่พระองค์ทรงตรัสแก่อิสยาห์คืออะไรครับ 나는 너희를 양육했는데 เราเลี้ยงดูเจ้า 너희는 그 양육한 사실을 모른다는 거예요. แต่เจ้ากลับไม่รู้ถึงความจริงที่เราเลี้ยงดู 어느 정도로 모르느냐? ไม่รู้ขนาดไหน 이스라엘 사람들이요 คนอิสราเอลครับ 동물보다 하나님의 말씀을 거역하는 거예요. เขากบฏต่อพระเจ้าครับ 소도 자기 주인을 알고 เพราะแม้กระทั่งโคยังรู้จักเจ้าของของมัน 나귀도 주인이 주는 그 부유를 และ 아는데 ลาก็ยังรู้จักลางหญ้าของนายมัน 선택받은 이스라엘 민족들이 하나님의 말씀을 그 양육을 거역한다는 거예요. แต่อิสราเอลที่ถูกเลือกจากพระเจ้า และพระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขา แต่พวกเขากลับกบฏต่อพระเจ้า 그래서 하나님은 거기에 대한 심판을 하시겠다는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาในเรื่องนี้ 여러분 우리가 잘못했을 때요 ในตอนที่เราทำผิดนะครับทุกท่าน 하나님은 심판을 하셔야 되는 것이 당연한 การ 거고 ที่พระเจ้าพิพากษามันคือเรื่องที่แน่นอน 저와 여러분들은 심판을 받아야 되는 것이 당연한 และ 거예요. การที่เรารับการพิพากษานั้นก็แน่นอนเหมือนกัน 그 심판은 심판을 위한 심판이 เพราะ 아니라 ว่าการพิพากษาที่พระเจ้าทำกับเรานั้นไม่ใช่เพื่อการพิพากษาจริง 우리를 구원하고 우리를 인도하고 우리를 양육하기 위한 심판이기 ๆ แต่ 때문에 เป็นการพิพาก 그렇습니다. ษาที่เพื่อให้เราได้รับความรอด เพื่อให้เราได้รับการเลี้ยงดู เพื่อให้เรารับการทรงนำ 그래서 저와 여러분들이 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 깨달아야 되고 이해해야 될 내용이 뭐냐? เนื้อหาที่เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักนั้นคืออะไร 그게 1장 29절의 말씀이에요. คือในบทที่1ข้อที่ 29 ครับ 우리 인간은요 자기가 좋아하는 게 있어요. สำหรับคนแล้วนะครับคนเราเนี่ยมีสิ่งที่เราชอบอยู่ 자기가 좋아서 선택한 것이 แล้ 있어요. วก็มีสิ่งที่เราเลือกเพราะเราชอบด้วย 근데 성경은 뭐라고 แต่ 말씀하시느냐? พระคัมภีร์กล่าวและตรัสว่าอะไร 네가 기뻐하던 상수리 나무 그걸 통해서 부끄러움을 당할 것이고 ว่าเจ้าจะรับความอับอายเพราะต้นโอ๊กที่ท่านชื่นบาน 네가 선택한 그 동산으로 인해서 네가 수치를 당할 거라는 거예요. ท่านจะอับอายเพราะสวนที่ท่านเลือก 내가 좋아하는 것을 하는 거 좋은 การ 겁니다. ที่เราทำในสิ่งที่เราชอบมันคือสิ่งที่ดีครับ 그러나 내가 좋아하는 걸 하기 전에 먼저 해야 될 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก่อนในสิ่งที่เราชอบ 내가 좋아하는 것이 아니라 하나님이 좋아하시는 것을 먼저 해야 돼요. ไม่ใช่ทำในสิ่งที่เราชอบก่อน แต่เราต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยก่อน 해야 될 것을 먼저 하고 나서 우리가 좋아하는 것을 해야 되는 หลัง 겁니다. จากที่เราทำในสิ่งที่เราต้องทำแล้วค่อยไปทำในสิ่งที่เราอยากทำครับ 그래야만이요. ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น 저와 여러분들이 세상을 올바르게 알 수 있고요. เราถึงจะรู้จักโลกใบนี้อย่างชัดเจน 세상을 승리할 수 เรา 있습니다. ถึงจะมีชัยชนะต่อโลก 그래서 우리가 그럼 결론적으로 어떻게 살아야 เพ 되느냐? ราะฉะนั้นในบทสรุปนี้ครับเราต้องดำเนินชีวิตแบบไหน 그리스도의 삶을 따라가야 돼요. เราต้องตามการดำเนินชีวิตของพระคริสต์ครับ
그리스도의 삶을 따라간다는 것은 การที่เราบอกว่าเราตามการดำเนินชีวิตของพระคริสต์ 그리스도께서 하신 일을 아는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเรารู้ถึงการงานที่พระคริสต์ทรงทำ 그리스도는 이 땅에 성육신에서 พระ 오셨습니다. คริสต์ทรงเสด็จมาในร่างของมนุษย์ครับ 가장 낮게 오셔가지고 พระองค์ทรงมาในจุดที่ต่ำที่สุด 원래 가장 높이 오셨던 그대로 높이 올라가신 거예요. และกลับไปสู่จุดที่สูงสุดที่พระองค์เคยอยู่ 그 얘기는요. แล้วสิ่งนี้ครับ 다시 말하면 극과 극입니다. ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งคือสุดขั้วครับสุดขั้วและสุดขั้ว 여러분 세상의 일반적인 사람들이 얘기할 때 예수님을 굉장히 멋있게 표현을 해요. เวลาคนบนโลกใบนี้พูดถึงพระเยซูนะครับเขาจะค่อนข้างที่จะใช้คำพูดที่สวยหรู 근데 부활하시기 이전에 แต่ว่าก่อนที่พระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ 십자가에서 죽으실 때까지의 예수님은요. พระเยซูที่จนกว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 초라했고 ดูหดหู่ครับ 내세울 것이 없다 แล้ว 그랬습니다. ไม่มีอะไรน่าดูเลย 요한은 뭐라고 표현했느냐? ยอห์นอธิบายเขียนไว้ว่าอะไรทราบไหมครับ 죄를 지고 가는 어린 양이라 그랬어요. ว่าเป็นเหมือนลูกแกะที่แบกบาปออกไป 그것도 어떤 죄냐? และเป็นบาปแบบไหน 세상의 모든 죄를 지고 가는 어린 양이라 그랬어요. เป็นลูกแกะที่แบกบาปทั้งโลก 그것은 마치 저와 여러분들이 복음을 알기 전에 เพราะฉะนั้นเหมือนกับเราครับในการดำเนินชีวิตของเราก่อนที่เรารู้จักกับข่าวประเสริฐ 세상 짐을 지고 살았던 그 모습입니다. เป็นสภาพของเราที่แบกโลกใบนี้ไว้ครับ 저와 여러분들이 세상 짐을 지고 살았을 때 우리의 모습은 어땠나요? ภาพพจน์ของเราในตอนที่เราก่อนที่เราจะรู้จักข่าวประเสริฐและแบกโลกใบนี้เป็นยังไงครับ 지금의 얼굴이랑 비교되지 않나요? เรามาลองเปรียบเทียบกับหน้าเราณวันนี้ดูครับ 다른 사람들이 여러분들을 보고 평가하지 않나요? คนอื่นเขาจะไม่มาบอกเราเลยครับว่าหน้าเราเปลี่ยนไป 평가돼야 됩니다. เราต้องถูกประเมินหน้าเรานะครับ 우리가 복음 알기 전에는요. ว่าก่อนที่เราจะรู้จักข่าวประเสริฐ 세상 모든 근심을 갖고 사는 삶은요. การดำเนินชีวิตที่แบกความทนทุกข์ทั้งหมดของโลกใบนี้ในการดำเนินชีวิต 결코 아름다워 보이지 않았어요. ไม่ได้ดูงดงามเลยครับ 예수님도 พระเย 마찬가지예요. ซูก็เช่นเดียวกัน 세상이 그 모습으로 살아가신 พระอง 거예요. ค์ทรงดำเนินชีวิตในโลกใบนี้แบบนั้น 근데 그 예수님께서 แต่ว่าพระเยซูคริสต์ครับ 이제 베드로의 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이라는 고백을 들으신 후에 หลังจากที่พระองค์ได้ยินคำสารภาพของเปโตรว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 그리고 그 베드로에게 십자가를 지고 자기를 부인하고 나를 따라오라고 말씀하신 และ 후에 หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสกับเปโตรว่าใครก็ตามที่ตามเราจงแบกกางเขนของท่านและตามเรามา 비로소 마태복음 17장의 변화산으로 베드로와 야고보를 데리고 ใน 갑니다. มัทธิวบทที่ 17 ครับพระเยซูพาเปโตรและยากอบไปที่ภูเขาแปลงกาย 그때 그 변화산에서 보여주신 그 예수님의 모습은요. แล้วภาพพจน์ของพระเยซูคริสต์ที่อยู่บนภูเขาแปลงกายนั้นครับ 베드로의 고백대로라면 ถ้าตามคำสารภาพของเปโตร 해같이 빛났다 그랬어요. ทรงสว่างเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ 똑같은 예수님인데 ทั้งที่เป็นพระเยซูเหมือนกัน 십자가 지시기까지의 예수님은요. พระเยซูก่อนที่พระองค์จะตึงบนไม้กางเขน 아주 초라하고 เป็นสภาพที่ดูน่าหดหู่ 아주 보여줄 것이 없는 진짜 좀 못난 사람이었습니다. ไม่มีอะไรน่าดูดีเลยแม้แต่อย่างเดียว 못나서 못난 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าหน้าตาทุเรศก็เลยทุเรศนะครับ 그 십자가 지시기 전까지의 삶을 그대로 보여주신 แต่ 거예요. พระองค์ทรงเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงการดำเนินชีวิตของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะตึงบนไม้กางเขน 근데 십자가 지시고 부활하실 것을 예언하시면서 제자들에게 보여주신 และพระอง 거예요. ค์ทรงพยากรณ์ถึงการเป็นขึ้นมาจากความตาย หลังจากนั้นพระองค์เลยแปลงกายพระองค์ให้เหล่าสาวกได้เห็นก่อน 그래서 그냥 해같이 빛났다 그러지 않고 변형대사 해같이 빛났다 그러셨어요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ส่องแสงดั่งดวงอาทิตย์เฉยๆนะครับ แต่พระองค์ทรงแปลงกายแล้ว พระองค์ทรงส่องแสงเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ 극과 เพ 극입니다. ราะฉะนั้นสุดขั้วและสุดขั้วครับ 반전입니다. มันคือการพลิกผัน 저와 여러분들의 삶이요. การดำเนินชีวิตของเราก็เช่นกันครับทุกท่าน 그리스도께서 이 땅에 성육신하러 오시면서 우리의 삶이 반전이 된 거예요. เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาบนแผ่นดินนี้ การดำเนินชีวิตของเราก็ถูกพลิกผันเช่นกันครับ 세상에 가장 볼품없었던 자에서 ผู้ที่ไม่มีอะไรน่าดูเลยในโลกใบนี้ 진짜 그리스도 안에서 그리스도 때문에 우리가요 가장 존귀한 자가 된 거예요. แต่เพราะข่าวประเสริฐเพราะอยู่ในพระคริสต์เรากลายเป็นคนที่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ครับ 그래서
그리스도의 성육신, 그리스도의 십자가와 부활, เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในร่างของมนุษย์และไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์นี้ 그 십자가 안에서 모든 것이 이루어진 ใน 겁니다. ไม้กางเขนบนไม้กางเขนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จครับ 십자가의 좌편에 있었던 사람은 คนที่อยู่ฝั่งซ้ายของไม้กางเขน 지옥으로, 우편에 있었던 사람은 천국으로. ลงนรกและคนที่อยู่ฝั่งขวาของไม้กางเขนเข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 같은 상황, 같은 환경인데 อยู่ในสภาพการเดียวกันและสถานการณ์เดียวกัน 한 사람은 지옥으로, 한 사람은 낙원으로. คนหนึ่งคนไปสู่นรกคนหนึ่งคนไปในเมืองมรมสุขเกษม 이거보다 더 극과 극은 없는 มี 거지요. อะไรที่สุดขั้วไปกว่านี้อีกครับ 그래서 십자가는요, เพราะฉะนั้นไม้กางเขนนี้ 위로는 하나님을 모시고 เบื้องบนเรารับใช้พระเจ้า 옆으로는 우리 믿는 사람들끼리 하나 돼서 รอบข้างเราเป็นหนึ่งเดียวกันในบรรดาผู้เชื่อ 아래로 모든 만물을 정복하고 다스리는 แล้ว 거예요. เบื้องล่างครับคือปกครองทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ 그래서 그 십자가 안에 모든 우리의 인생의 삶의 내용이 있는 겁니다. เพราะฉะนั้นในไม้กางเขนมีการดำเนินชีวิตทั้งหมดของเราอยู่ในนั้นครับ 그래서 우리가 그 십자가를 따라갈 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราตามไม้กางเขนนั้นไป 십자가 없는 부활은 없거든요. ไม่มีไม้กางเขนไหนที่ปราศจากการเป็นขึ้นมาจากความตาย 다시 말해서 십자가를 통해서 우리가 부활의 능력, 부활의 응답, 부활의 영광을 보는 겁니다. ถ้าพูดใหม่ก็คือ โดยผ่านไม้กางเขนเราได้มองเห็นถึงพระเกียรติพระสิริอันสูงสุดของการเป็นขึ้นมาจากความตาย 그때요 눈으로 볼 수 없는 승천하에 계신 예수님이 보이는 ใน 거고요. ตอนนั้นเราถึงจะมองเห็นถึงพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์ครับ 그때요 앞으로 재림하실 그 그리스도가 이제 보이는 정도가 아니라 우리의 마음속에 충만한 거지요. แล้วในตอนนั้นเองที่ไม่ใช่เพียงแค่มองเห็น แต่การที่พระองค์ทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั้นจะเต็มล้นอยู่ในเรา 예, 우리가 지난주에 한국에서 세계 렘넌트 데이가 สัป 있었어요. ดาห์ที่ผ่านมานะครับมีงาน WRC ที่ประเทศเกาหลี 요약하면 세 가지 간단한 말씀이에요. ถ้าสรุปสั้นๆง่ายๆจะเป็น3เมสเสจนี้ครับ 우리는 이 세상을 살면서 힘이 있어야 되는 거죠. เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้เราต้องมีกำลัง 나를 살리는 힘, กำลังที่กอบกู้ตัวฉัน 세상을 살리는 힘, กำลังที่กอบกู้โลก 시대를 살리는 힘. กำลังที่กอบกู้ยุคสมัย 나를 살리는 힘이 어디서 나오느냐? กำลังที่กอบกู้ตัวเราเองมาจากอะไรล่ะครับ 우리의 고백입니다. คำสารภาพของเราครับ 예수가 그리스도라는 고백 속에서 내가 살아나는 거예요. โดยผ่านคำสารภาพที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 이제 그 살아난 내가 어떻게 세상을 살리느냐? เราได้รับการกอบกู้และเราที่ได้รับการกอบกู้แล้วเราจะกอบกู้โลกใบนี้ยังไง 진정으로 누가 진짜 그리스도냐? 세상이냐? 눈에 보이는 허름한 예수 그리스도가 주냐? ว่าเจ้านายของเรานั้นคือองค์พระเยซูคริสต์จริง ๆ หรือพระเยซูที่โลกบอกว่าอ่อนแอ 우리가 그리스도를 진짜 주라고 선택할 때 ในตอนที่เราเลือกพระคริสต์ให้เป็นนายของเราจริง 우리가 세상을 살리는 것이 아니라 하나님이 우리를 통해서 세상을 살리시는 ๆ ไม่ใช่ 거죠. เรากอบกู้โลก แต่พระเจ้าจะกอบกู้โลกโดยผ่านเรา 그 세상을 살리는 것뿐만 아니라 시대를 살려야 되는데 แล้วมากไปกว่าการกอบกู้โลกใบนี้เราต้องกอบกู้ยุคสมัยครับ 어떻게 우리가 시대를 살릴 수 แล้ 있느냐? วเราจะกอบกู้ยุคสมัยอย่างไร 그 시대를 살릴 수 있는 길은요. ทางที่จะกอบกู้ยุคสมัยได้ครับ 십자가를 지고 나를 부인하는 คือการ 겁니다. แบกไม้กางเขนและปฏิเสธตนเอง 다시 말하면 지난 날의 나의 삶이 변화되고 성장돼야 돼요. ถ้าพูดใหม่ก็คือวันเวลาที่ผ่านมาชีวิตของเรานั้นต้องเปลี่ยนแปลงและเติบโตมากขึ้น 내가 십자가를 질 때 그 십자가를 진 것이 우리의 자녀들에게까지도 영향이 가는 เพราะ 겁니다. การที่เราแบกไม้กางเขนนี้ การแบกนี้จะส่งต่อให้มีผลกระทบไปสู่รุ่นหลังครับ 예수님이 우리를 위해서 자신을 부인하셨어요. พระเยซูทรงปฏิเสธตัวพระองค์เองเพื่อตัวเรา 하나님이신 분이 하나님 되심을 부인하시고 이 땅에 우리 인간으로 오신 거예요. ผู้ที่เป็นพระเจ้ากับปฏิเสธตำแหน่งนั้นและมาในร่างของมนุษย์เพื่อเรา 우리 또한 우리의 과거를 부인하고 예수님을 따라가는 겁니다. เราก็เช่นกันครับเราปฏิเสธอดีตของตัวเราเองและตามองค์พระเยซูคริสต์ไป 그때 우리의 후대들이요. ในตอนนั้นเองครับที่คนรุ่นหลัง 그런 어른들을 보고 역시 그들도 그들을 부인하고 따라오는 거예요. เมื่อเขามองเห็นถึงผู้ใหญ่ที่ปฏิเสธตนเองเขาก็จะปฏิเสธตัวพวกเขาเพื่อรุ่นหลังของพวกเขาอีกครับและกอบกู้โลกใบนี้ 그래서 우리가 하나님의 말씀을 완전히 따라가야죠. เพราะฉะนั้นเราต้องตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ครับ 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이라고 고백만 하면 ถ้าเราแค่สารภาพด้วยปากอย่างเดียวว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 그 고백만 하면요. ถ้าแค่สารภาพอย่างเดียว 결국은 물을
칼로 가른 것밖에 안 돼요. ท้ายที่สุดก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เอาดาบไปฟันน้ำที่กำลังไหลอยู่ 여러분 물을 칼로 베면 어떻게 ทุก 됩니까? ท่านครับถ้าเอาดาบไปฟันกับน้ำจะเป็นยังไงครับ 베어지는 것 같지만 또 다시 물이에요. มันจะดูเหมือนว่ามันถูกตัดไปแป๊บหนึ่งแต่มันก็กลายเป็นน้ำเหมือนเดิม 우리가 고백을 했으면 그 고백 속에서 뭐가 나와야 되느냐? 선택이 나와야 되는 거예요. เมื่อเราสารภาพแล้วในคำสารภาพนั้นต้องตามมาด้วยอะไรตามมาด้วยการเลือกของเราครับ 그 선택 뒤에 우리의 부인이 나오는 거예요. แล้วหลังจากที่เราเลือกแล้วเราถึงจะสามารถปฏิเสธเราได้ 그때 비로소 우리가요 แล้วในตอนนั้นเองครับ 승리의 면류관을 쓰고 승리를 외칠 수 있는 겁니다. ที่เราจะสวมมงกุฎแห่งชัยชนะ และเป่าประกาศชัยชนะได้ 저와 여러분들은요 สำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 전도 운동은 이 다른 사람과 경쟁하는 게 아니에요. การเคลื่อนไหวการประกาศนั้นไม่ใช่การแข่งขัน 여러분 모든 올림픽에 지금 올림픽 하고 있지 ทุกท่าน 않습니까? ครับตอนนี้เป็นช่วงโอลิมปิกถูกไหมครับ 올림픽의 모든 경기는요 ทุกการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 상대적인 거예요. มันคือมีตัวเลือกครับ 내가 상대를 이겨야 금메달을 따는 거예요. หรือก็คือเราต้องชนะฝ่ายตรงข้าม เราถึงจะได้รางวัลที่หนึ่ง 근데 마라톤은 안 그렇습니다. แต่มาราธอนไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 마라톤은 42.195km만 돌면요 มาราธอนถ้าวิ่งได้ 42.9 กิโลเมตร 그거 완주만 하면 แค่วิ่งครบรอบครับ 똑같이 승리한 거예요. เขาได้ชัยชนะเหมือนกัน 저와 여러분들의 전도 운동은 누구와 경쟁하는 것이 아니고 การเคลื่อนไหวการประกาศของเราก็เช่นเดียวกันครับ 하나님 앞에서 마라톤 하는 겁니다. เราไม่ได้แข่งขันกับใครแต่เรามาราธอนต่อหน้าพระเจ้า 그래서 내가 좀 힘이 나면 옆에 사람을 붙잡고 ถ้าเรามีกำลังขึ้นมาขอให้เราจับคนข้างๆแล้วไปด้วยกัน 시간이 늦어지는 거랑은 상관이 없어요. เวลามันผ่านไปมันไม่เกี่ยวครับ 그 완주하는 지점 목적지에 도착하면 됩니다. แต่ขอให้เราไปสู่จุดจบก็พอ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 어떻게 우리 77개 지방을 살리고 4개 나라를 살릴 수 เรา 있습니까? จะทำภารกิจใน 77 จังหวัดและ 4 ประเทศเพื่อนบ้านได้ยังไงครับ 어떻게 우리가 그 길을 갈 수 เราจะ 있습니까? ไปในทางนั้นได้อย่างไร 근데 우리도 모르게 갈 수밖에 없는 이유를 발견하셔야 돼요. และมันเป็นทางที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปยังไง แต่เป็นทางที่เราต้องไป ขอให้เราค้นพบเหตุผลที่เราต้องไปครับ 여러분 우리는 전부 믿는 자나 안 믿는 자나 똑같이 지금 태국 땅에 살고 สำหรับ 있습니다. เราแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือผู้ไม่เชื่อก็ใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินไทยเหมือนกัน 그러나 우리가 성경적으로 แต่ 보면요. ถ้าเราดูตามพระคัมภีร์นะครับ 지금 믿지 않는 자들의 삶은 애굽 땅에 사는 การ 거예요. ดำเนินชีวิตของผู้ไม่เชื่อเขากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในอียิปต์ 그럼 그 애굽 땅의 삶은 어떤 삶입니까? งั้นการดำเนินชีวิตในอียิปต์นั้นเป็นการดำเนินชีวิตแบบไหนล่ะครับ 사단의 노예요, 세상의 노예로 살면서 하는 거예요. ดำเนินชีวิตเป็นทาสของซาตานเป็นทาสของโลก 근데 저와 여러분 똑같이 태국 땅에 살지만 แต่เราใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินไทยเหมือนกัน 저와 여러분들은요 영적으로 하면 애굽 땅이 아닌 강해에 사는 แต่ 겁니다. สำหรับเราแล้วในด้านฝ่ายวิญญาณ เราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในอียิปต์แต่เราอยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ 강해는 애굽 땅에서 빠져나온 사람만 사는 ถิ่นทุ 곳이에요. รกันดารคือสถานที่ที่มีชีวิตได้ เพียงแค่ผู้ที่ออกมาจากอียิปต์แล้วเท่านั้น 겉으로 보기에는 애굽 땅이나 강해하나요? 똑같이 힘든 땅이에요. ภายนอกนะครับถ้าเราดูโดยภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอียิปต์หรือถิ่นทุรกันดารลำบากเหมือนกันครับ 정확히 얘기하면 때로는 강해가 애굽보다 훨씬 더 ถ้า 힘들어요. พูดได้ชัดเจนกว่านั้นอีกคือถิ่นทุรกันดารลำบากมากกว่าอียิปต์ครับ 그래도 애굽 땅에서는요 แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นในอียิปต์ 비록 노예이지만 이스라엘 백성들이 고백했던 것처럼요 ถึงจะ 그래도 เป็นทาสเหมือนกับที่คนอิสราเอลนั้นได้สารภาพออกมา 고기 국물이라도 마음껏 먹을 수 있는 อย่างน้อย 곳이에요. เขาก็ได้กินเนื้อสัตว์บ้าง 근데 강해는요 แต่ถิ่นทุรกันดารครับ 하나님 바라보지 않으면 살 수 없는 เป็นส 곳이에요. ถานที่ที่ถ้าเราไม่มองไปที่พระเจ้าเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้ 겉으로 보기에는 똑같이 태국 땅이지만 ภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าแผ่นดินไทยเหมือนกัน 이 태국 땅 안에서 사는 불신자와 신자의 삶이 다르게 보여줘야 แต่ 돼요. การดำเนินชีวิตของผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อในแผ่นดินไทยนี้มันต้องแตกต่างครับ 그 겉으로 보여지는 것이 아니라 ไม่ใช่โดยภายนอกนะครับทุกท่าน 눈에 안 보이는 사실이고 영적인 แต่ 사실입니다. มันคือความจริงฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็น 그래서 애국과 강야가 보여지셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมองเห็นถึงอียิปต์และถิ่นทุรกันดาร 그 애국과 강야를 거친 곳이 가나안입니다. และที่ผ่านอียิปต์และถิ่นทุรกันดารนี้คือแผ่นดินคานาอันครับ 가나안은 땅 끝이에요. แผ่นดินคานาอันคือสุดปลายแผ่นดินโลกครับ คือ 이스라엘이에요. อิสราเอล
그 이스라엘은 누구에게 맡겼느냐? แล้วพระเจ้ามอบอิสราเอลนั้นไว้กับใคร 하나님은 그 땅 끝을 누구에게 맡겼느냐 พระ 이거예요. เจ้ามอบสุดปลายแผ่นดินโลกนี้ไว้กับใคร 출애굽한 자에게 맡긴 มอบไว้ 거예요. ให้กับคนที่อพยพออกจากอียิปต์ 광야길을 통과한 자에게 맡긴 และ 거예요. ผู้ที่ผ่านถิ่นทุรกันดารนั้น 그게 이스라엘의 역사요, 성경의 นั่น 역사입니다. คือประวัติศาสตร์ของอิสราเอลและเป็นประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ 그 사실을 알기 때문에 우리는 남들이 가지 않은 남들이 모르는 774의 길로 가야 되는 แล้วพอ 거예요. เรารู้ถึงเหตุผลนี้เราจึงไปในทางที่คนอื่นเขาไม่ไป และเราจึงไปในทางที่คนอื่นไม่สามารถไปได้นั่นคือ774 그래서 우리 힘으로 갈 수 없기 때문에 และเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะไปด้วยกำลังของตัวเราเองได้ 하나님은 우리에게 그리스도를 보내주셨고 พระเจ้าเลยประทานพระคริสต์ให้กับเรา 우리는 그 그리스도를 따라가는 그리스도인으로 살 때 그것이 가능한 거예요. และเมื่อเราดำเนินชีวิตเป็นคนของพระคริสต์ที่อยู่ในพระคริสต์จริง ๆ สิ่งเหล่านั้นถึงจะเกิดขึ้นได้ครับ 그리스도인이 뭐냐? คนของพระคริสต์นั่นคืออะไร 그리스도 안에 있는 คือ 사람입니다. ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ครับ 모든 것이 그리스도로 연결된 사람이 그리스도인이에요. คนของพระคริสต์คือคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของเขาเชื่อมกับพระคริสต์หมด 예를 들면요. ถ้ายกตัวอย่างนะครับ 우리가 축구 선수나 축구 감독이나 축구에 관계된 일을 하는 사람을 두고 뭐라고 얘기하느냐? ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือกัปตันหรือโค้ชหรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ยเราเรียกพวกเขาว่าอะไร 축구인이라고 얘기를 คน 합니다. ภาษาถ้าแปลตามตัวภาษาเกาหลีนะครับคือคนของฟุตบอล 그 사람들은 맨날 그럼 축구만 합니까? งั้นเขาเตะฟุตบอลทุกวันไหมครับ 맨날 그럼 축구 공만 갖고 있습니까? งั้นเขาจะเตะแต่ฟุตบอลตลอดเวลาไหมครับ 아니요. 똑같이 자식들 다 키우고요. ไม่ครับเขาก็มีลูกมีครอบครัวของเขา 놀러 갈 거 다 놀러 가고 할 거 다 해요. เวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเขาทำทุกอย่างครับ 그러나 그 사람들의 중심 안에 뭐가 있느냐? 축구가 있는 แต่ 거예요. ว่าศูนย์กลางใจของเขามีอะไรอยู่มีฟุตบอลอยู่ 우리가 영화에 종사하는 사람, 영화에 관계된 일을 하는 사람을 두고 영화인이라고 얘기를 แล้ว 해요. คนที่ทำงานในด้านของภาพยนตร์ครับเราก็เรียกพวกเขาว่าเป็นคนของภาพยนตร์ 배우들이나 뭐 감독들이나 많은 사람들이 있겠죠. ก็จะมีทั้งผู้กำกับมีกล้องมีหลายอย่างถูกไหมครับ 그 사람들도 자기들 할 거 다 합니다. พวกเขาเหล่านั้นก็ทำในสิ่งที่เขาจะทำทุกอย่างครับ 근데 왜 우리가 그 사람들 영화인이라고 부르느냐? แต่ทำไมเราถึงเรียกพวกเขาว่าเป็นคนของภาพยนตร์ 그 사람들의 모든 삶의 중심에는 영화가 있어요. เพราะศูนย์กลางการดำเนินชีวิตของเขาทั้งหมดอยู่ที่ภาพยนตร์ครับ 마찬가지입니다. เช่นกัน 우리가 그리스도인이라 해서 아무것도 안 하느냐? การที่เราบอกว่าเราเป็นคนของพระคริสต์เราไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า 아니요. 학생들은 공부하고 회사 다니는 사람들은 회사 ไม่ครับ 다녀야죠. คนที่เป็นนักเรียนก็เรียนคนที่ทำงานก็ทำงาน 우리 사업하시는 분은 คนที่ 사업하셔야죠. ทำธุรกิจก็ทำธุรกิจ 그러나 그 학업 중심에 그 사업 중심에 แต่ว่า 그리스도가 있는 거예요. ศูนย์กลางของการเรียนศูนย์กลางของการทำงานนั้นมีพระคริสต์อยู่ 그래서 우리는 그리스도인으로 살 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราใช้ชีวิตเป็นคนของพระคริสต์ 이제 우리가 하나님을 믿고 따라가는 것이 아니라 하나님이 우리를 믿어 주시는 거예요. ไม่ใช่อยู่ในระดับที่เราเชื่อพระเจ้าและตามพระเจ้าเท่านั้น แต่พระเจ้าจะทรงเชื่อใจเราและนำเราไป 우리에게 맡기시는 ทร 거예요. งฝากมอบการงานของพระองค์ไว้กับเรา 여러분 지금의 시대는 만인 제사장 시대입니다. ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ทุกคนเป็นปุโรหิตครับ 지금의 시대는요 만인 선지자예요. ยุคสมัยนี้คือทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะครับ 네, 여러분들이 진짜 하나님을 믿고 따라가면요 ถ้าเราเชื่อพระเจ้าและตามพระเจ้าจริง 하나님이 여러분들한테 말씀을 맡기는 ๆ พระเจ้า 거예요. จะฝากพระวจนะไว้กับเรา 예언이 뭐냐? คำว่าพยากรณ์หมายถึงอะไร 하나님이 믿음의 사람을 택해서 그 사람에게 말씀을 맡긴 พ 거예요. ระเจ้าเลือกผู้ที่เชื่อพระเจ้าและฝากพระวจนะของพระเจ้าไว้กับคนนั้น 여러분들 예금하지 ทุก 않습니까? ท่านเคยออมทรัพย์ถูกไหมครับ 돈을 은행에 เวลาเรา 맡기시잖아요. ฝากเงินของเราไว้ในธนาคาร 그걸 우리가 예금이라고 얘기하지 สิ่งนั้นเราเรียกว่า 않습니까? เราฝากออมเงิน 예언은 뭐냐? และคำว่าเยออนนะครับ 하나님이 우리를 믿으시고 หมายความว่าพระเจ้าทรงเชื่อเรา 그 믿는 자에게 말씀을 맡기시는 พระ 거예요. เจ้าก็เลยฝากพระวจนะคำของพระเจ้าไว้กับเรา 여러분 이 세상의 역사는 ทุกท่านครับประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ 말씀으로 시작해서 말씀으로 끝나는 เริ่ม 거예요. ต้นด้วยพระวจนะและจบลงด้วยพระวจนะครับ 우리는 그 말씀의 흐름 속에 있는 และเรา 거예요. อยู่ในกระแสของพระวจนะ 어떻게 우리가 세상을 알고 어떻게 우리가 오지도 않은 미래를 알 수 เรา 있습니까? จะรู้ถึงโลกใบนี้ได้ยังไง เราจะรู้ถึงอนาคตที่ยังไม่ถึงได้ยังไง 근데 하나님은 แต่ 말씀하셨어요. พระเจ้าตัดแล้วครับ 내가 하고자 하는 일을 ว่าการงานที่เราจะทำ 아브라함과 선지자들에게
말하지 않은 적이 없으시다는 ไม่เคย 거예요. มีสักครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงทำการงานของพระเจ้า โดยที่ไม่กล่าวแก่ผู้เผยพระวจนะก่อน 정확하게 얘기하면 ถ้าพูดได้ชัดเจนนะครับ 말씀하셨을 때 알아듣는 사람만 알아듣는 ในตอน 거예요. ที่พระเจ้าตรัสคนที่ฟังเข้าใจเท่านั้นที่ฟังเข้าใจ 그래서 저와 여러분들이 기도하는 거고 말씀을 따라가는 นั่น 겁니다. เป็นเหตุผลที่เราอธิษฐานและตามพระวจนะครับ 하나님도 하나님의 말씀을 따라오는 자를 믿어 주시는 พระ 거예요. เจ้าก็เชื่อใจเราผู้ที่ตามพระวจนะคำของพระเจ้าเช่นกัน 여러분 이 시대는요 ทุกท่านครับยุคสมัยนี้ 점점점 강팍해져가는 세상을 살고 เป็น 있잖아요. ยุคสมัยที่ค่อยๆและเริ่มใจแข็งกระด้างมากขึ้น 그래서 우리가 오직 믿고 의지하고 따라갈 수 있는 것은 하나님 말씀밖에 없는 และสิ่ง 거예요. ที่เราสามารถที่จะเชื่อยึดจับและตามได้มีเพียงแค่พระวจนะคำของพระเจ้าจริงๆครับ 세상을 어떻게 이기느냐? เราจะเอาชนะโลกนี้ได้ยังไง 말씀으로 이기는 거예요. ด้วยพระวจนะครับ 그래서 오후에 เพราะฉะนั้นในตอนบ่ายนะครับ 조금 더 그 말씀과 믿음에 대해서 다시 한번 훈련 시간 때 말씀을 나누도록 เวลา 하겠습니다. เฮนนิ่งเราจะแบ่งปันพระวจนะเกี่ยวกับพระวจนะและการฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ 오늘부터 이제 우리가 이 예배를요 ตั้งแต่วันนี้นะครับการนมัสการใหญ่นี้เนี่ย 한국에 계시는 우리 태국 분들 เราคนไทยที่อยู่ประเทศเกาหลี 시작은 겨우 이제 두 분이 시작해요. แน่นอนเขาว่าเริ่มต้นมีเพียงแค่จำนวนน้อยครับ2 คน 지금 같은 동영상으로 เขาจะนมัสการ 동시간으로 지금 같이 예배를 ไล 드렸습니다. ฟ์สดนะครับเวลาเดียวกับเรา 제가 미리 말씀드리면 ถ้าให้อาจารย์พูดล่วงหน้า 사회를 보시는 우리 장로님이나 ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองที่ขึ้นมานำระเบียบนมัสการ 대표기도 하시는 우리 하시는 분이 좀 떨까봐 แล้วก็เราผู้ที่อ่านำอธิษฐานนะครับอาจารย์บอกล่วงหน้าว่ามันไลฟ์สดที่เกาหลีด้วย เพราะว่ากลัวประมาท 미리 말씀을 안 드렸어요. ก็กลัวประมาทก็เลยไม่ได้พูดล่วงหน้านะครับ 물론 우리가 태국 내에서 다른 지방에서도 같이 예배를 드리지만요. แน่นอนเขาว่าในต่างจังหวัดพื้นที่ต่างจังหวัดในประเทศไทยก็นมัสการออนไลน์เวลาเดียวกัน 여러분 우리와 상관없이요. แต่ว่าโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ 이제는 한국에 계시는 태국 분들도 우리와 같이 예배를 드릴 수도 있고 ตอนนี้คนที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีที่เป็นคนไทยก็นมัสการร่วมกับเรา 더 나아가서 이제 다른 주변 국가나 아니면 다른 나라에서도 우리와 같이 예배를 드릴 수가 있어요. แล้วในอนาคตประเทศอื่นๆ ก็จะนมัสการร่วมกับเราได้นะครับ 이제는 그런 시대가 온 แล้ว 겁니다. ยุคสมัยนั้นมาถึงแล้ว 그래서 저와 여러분들이 중요해요. เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราสำคัญมาก 우리가 중심이 되어져서 เราต้องเป็นศูนย์กลางที่แข็งแกร่งครับ 정말 태국 복음화에 우리가 중심을 하나님 앞에 맡길 때 และฝากมอบศูนย์กลางจิตใจของเราไว้กับพระเจ้า โดยทำพันธกิจประเทศไทย 우리에게 주셨던 그 774는 하나님이 성취하실 겁니다. 774ที่พระเจ้าทรงมอบไว้กับเราสำเร็จแน่นอนครับ 한 주간도 이 말씀을 가지고 승리하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอใน 축복합니다. พระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีชัยชนะในการดำเนินชีวิตตลอดทั้ง1สัปดาห์นี้โดยผ่านพระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 이사야서를 통하여 โดยผ่านพระธรรมอิสยาห์ในวันนี้ 우리에게 예언의 말씀을 다시 한번 깨닫게 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงคำพยากรณ์ที่เป็นพระวจนะคำของพระองค์ 예언된 그리스도가 พระคริสต์ผู้ทรงถูกพยากรณ์ไว้ 성취된 그리스도가 พระคริสต์ผู้ทรงสำเร็จ 앞으로 성취될 그리스도가 오직 우리의 주인 되게 하여 และพระ 주옵소서. คริสต์ผู้ทรงจะสำเร็จในอนาคตนั้น ขอให้พระองค์เป็นนายของเรา 그 믿음으로 그 말씀으로 승리하는 한 주간이 되게 하여 ขอพระอง 주옵소서. ค์จะทรงมอบพระคุณให้กับเราที่ตลอดทั้ง1สัปดาห์นี้เราจะมีชัยชนะด้วยพระวจนะเหล่านี้ 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน